ใช้รถ EV อยู่บ้างคะมีปัญหาเรื่องดอกยางสึกไวแล้วก็เป็นกังวลเรื่องหาศูนย์บริการไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะที่ระยองเซอร์กิตของเรารับเปลี่ยนยางรถ EV แล้วก็จำหน่ายยางรถ EV ค่ะรู้ไหมคะดอกยาง EV นั้นสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะเขาต้องทนแรงบิดของมอเตอร์ให้ได้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียหลักแล้วก็หลุดโค้งได้ง่ายค่ะวิธีเช็คด้วยตัวเองง่ายๆนะคะว่ายางตัวไหนเหมาะสำหรับรถ EV เราดูกันที่สติกเกอร์ตัวนี้ได้เลยค่ะก็จะเป็นสติกเกอร์ยางสำหรับรถ EV ค่ะยางตัวนี้สามารถรับน้ำหนักของรถ EV ได้แล้วก็ทนแรงบิดได้สูงด้วยค่ะการเปลี่ยนยางรถ EV ก็สำคัญค่ะเพราะว่ารถ EV นะคะจะมีจุกเซนเซอร์นะคะคอยบอกลมยางซึ่งตัวนี้เบาบางมากๆเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเปลี่ยนยางที่ระยองเซอร์กิตค่ะเครื่องถอดสายยางของเราไม่ต้องใช้เหล็กงัดยางค่ะดังนั้นพี่ๆรถ EV ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะที่ระยองเซอร์กิตของเราค่ะมีเครื่องตั้งศูนย์ Hunter รุ่น Hawkeye ซึ่งมีค่าตั้งศูนย์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่สำคัญค่ะตัวกล้องเป็นจับหน้ายางซึ่งไม่ทำให้ล้อแม็ก EV ของพี่ๆต้องเป็นรอยด้วยค่ะสุดท้ายเลยนะคะใครใช้รถ EV อยู่แล้วเป็นกังวลว่าจะเปลี่ยนยางที่ไหนหรือหาศูนย์บริการไม่ได้มาที่ระยองเซอร์กิตของเราได้เลยค่ะเรามียาง EV จำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะทักอินบ็อกซ์มาสอบถามจองคิวได้เลยค่ะออมตอบเองทุกอินบ็อกซ์เลยนะคะ